หลายคนคงเคยได้ยินนะครับกับประโยคที่บอกว่าให้เรากล้าที่จะออกไปทำสิ่งต่างๆแล้วก็อย่ากลัวที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองผมเห็นด้วยกับประโยคเหล่านี้มากครับแต่ว่าไม่ได้บอกว่าตัวผมเองเนี่ยทำแบบนั้นได้ทุกตลอดหรือทุกเหตุการณ์แต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นโดยตรงกับชีวิตผมแล้วผมก็มานั่งคิดว่าไอ้ความกลัวเนี่ยมันเคยเกือบทำให้ผมไม่สามารถมายืนอยู่ตรงนี้ได้แล้วก็เป็นผมแบบทุกวันนี้ย้อนไปตอนเด็กๆเลยตั้งแต่ผมรู้จักการแสดงครั้งแรกเนี่ยมันก็คือตอนที่ผมต้องไปแคสภาพยนตร์เรื่องแฟนฉันตอนนั้นผมถูกเลือกไปให้ไปแคสแล้วก็ตอนนั้นประมาณป .4 เด็กป .4 คนหนึ่งที่ไม่รู้จักเลยว่าการแสดงคืออะไรแล้วพอไปอยู่หน้ากล้องเขามีกระดาษให้ใบ2 ใบเป็นเหมือนบทเล่นเป็นเจี๊ยบเนี่ยแหละเขาให้เราเล่นเป็นเจี๊ยบแล้วเราตอนนั้นเกิดคำถามว่ากูเป็นชีวิตกูแบบนี้ทำไมกูต้องมาแสดงเป็นอีกคนนึงแล้วก็เพราะอะไรทำไมการที่เราจะไปเป็นอีกคนนึงเราต้องแสดงออกมายังไงเพราะว่าชีวิตเราก็ใช้ชีวิตในแบบของเรามาตลอดมันก็เกิดเป็นความแบบไม่มั่นใจอึดอัดแล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเนี่ยวันหยุดของกูทำไมกูต้องมาทำอะไรแบบนี้เป็นความคิดตอนนั้นนะครับรวมไปถึงเขาให้แสดงความสามารถพิเศษหน้ากล้องเราก็ไปร้องเพลงแต่เป็นเพลงชาติให้พี่พุ่มกับฟังสุดท้ายเนี่ยเหตุการณ์นั้นมันก็ผ่านไปตั้งแต่ป .4 มันก็เหมือนเป็นปมในใจเราอะเรารู้สึกเราไม่ชอบสิ่งนี้เราอายเราไม่กล้าแสดงออกต่อหน้ากล้องแล้วมันสร้างความไม่มั่นใจให้กับตัวผมตั้งแต่ป .4 แล้วก็แต่เราโอเคเพราะว่าเราไม่ได้มีส่วนต้องไปเกี่ยวข้องกับไอการแสดงไอหน้ากล้องอะไรอีกแล้วจนเวลาผ่านมาจนถึงประมาณม2ม3ผ่านมา 4-5 ปีมันก็เริ่มมีโมเดลลิ่งมีงานติดต่อเข้ามาให้เราไปลองแคสโฆษณาแคสซีรีส์แคสละครอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ไปอยู่แล้วเพราะมันแบบติดอยู่ในใจเราตลอดแต่ว่ามาม้าเป็นคนบอกแล้วก็โน้มน้าวเราว่าให้ไปลองดูในช่วงงานแรกๆเราก็ไม่ได้เต็มใจไปอะแต่แบบมันเกิดจากการเถียงร้องไห้ก็มีแบบมีปากเสียงกันแต่สุดท้ายแบบก็มีบางงานที่ไปไม่ไปผ่านไปแบบ5 งาน10 งาน20 งาน20 งานเนี่ยเราไม่ได้เลยนะเพราะเราไปด้วยความไม่มั่นใจความกลัวที่แบบไปอยู่หน้ากล้องแล้วแบบไม่กล้าที่จะแสดงอะไรออกมาให้แบบเขาดูเลยเพราะเราแบบรู้สึกว่าเราทำไม่ได้เราคิดมาตลอดว่าเราแบบทำไม่ได้โฆษณาตัวนี้บทมันเป็นแบบนี้เราก็บอกตัวเองแล้วกูเขินกูทำไม่ได้หรอกแล้วก็เล่นออกไปแบบนั้นสุดท้ายก็เสียเวลาฟรีไปกลับอยู่งั้นจนประมาณงานที่เกือบที่30เราถึงได้งานแรกเป็นงานโฆษณาตัวหนึ่งอันนั้นมันเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของชีวิตผมเลยคือผมรู้สึกว่าความกลัวที่ผมมีมามันหายไปมันก็ค่อยลดไปแล้วก็มันเปลี่ยนเป็นความมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองว่ากูก็ทำได้เหมือนกันนี่หว่าจากวันนั้นเนี่ยผมก็เริ่มแคสได้งานมากขึ้นเรื่อยๆจนมีโอกาสมาเล่นละครมาเล่นซีรีส์มาเล่นหนังแล้วก็เป็นผมอย่างทุกวันนี้คือที่ผมจะบอกว่าที่หยิบเรื่องนี้มาพูดมันเป็นเพราะว่าบางทีคนเราแบบมันไม่จำเป็นต้องรู้สึกว่าเราต้องทำสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกก็ได้ย้อนกลับไปตอนนั้นผมต้องรออีกตั้ง 6-7 ปีกว่าผมจะสำเร็จครั้งแรกมันเป็นเรื่องราวของจังหวะโอกาสแล้วก็ความมั่นใจอะไรหลายๆอย่างประกอบกันทำให้มันพอดีแล้วก็มาเป็นผมทุกวันนี้แล้วถ้าผมไม่มีม้าที่คอยแบบเชียร์ผมโน้มน้าวผมให้กำลังใจผมมันก็คงไม่มีเส้นทางมาถึงตรงนี้ก็ได้ผมเองก็เลยอยากจะบอกกับทุกคนว่าบางทีคนเรามันไม่ได้จะสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกแล้วก็อย่าไปกลัวมันอย่าไปแหยงมันให้เชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ทำมันให้เต็มที่ครับเราต้นทุนเท่ากับศูนย์อยู่แล้วเพราะตัวเราเองชีวิตเราเองถ้
ถ้าเราทำได้หลังจากนี้มันก็คือกำไร